เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมปังไว้ไดเอทกันเถอะค่ะนี่มีนาพูดจริงๆนะนมค่ะนมครึ่งถ้วยตวงใครแพ้นมก็เหมือนเดิมนะคะใช้น้ำนมธัญพืชอื่นๆได้เช่นเดียวกันกะทิผสมน้ำได้ค่ะน้ำตาลทรายมีนาจะใส่ไปนิดนึงใส่ไปเพื่ออะไรใส่ไปเพื่อให้เขายีสต์เขาพลูฟตัวเร็วขึ้นค่ะประมาณ3 ช้อนชาอยากให้มีรสชาติด้วยอะเกลือค่ะเกลือหน่อยนึงประมาณครึ่งช้อนชาเสร็จแล้วเราก็จะคนทุกอย่างเข้ากันเราจะใส่แป้งโฮลวีตนะคะใส่ไป1 ถ้วยตวงเลยก็ได้ใส่แป้งโฮลวีตนะคะไป1 ถ้วยตวงนะอันนี้อย่างครึ่งถ้วยตวงนะคะแล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะไปอีกครึ่งถ้วยตวงสรุปนะคะแป้งโฮลวีต1 ถ้วยตวงแป้งสาลีอเนกประสงค์ครึ่งถ้วยตวงยีสต์ค่ะยีสต์2 ช้อนชาเหมือนเดิมแล้วก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันใช้มือนวดได้นะคะเราจะใส่เนยละลายนะคะนวดไปแป๊บหนึ่งนี่ประมาณ1/4 ถ้วยตวงนะคะแล้วก็นวดค่ะนวดจนแป้งกับตัวเนยเนี่ยค่ะเขาหายกันเป็นเนื้อเดียวกันถ้าใครแป้งเหลวมากนะคะสามารถเติมแป้งได้นะแต่มีนาคิดว่าประมาณนี้แหละเห็นแล้วน้ำลายไหลเห็นแล้วอยากกินเนี่ยค่ะเนื้อเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะนวดง่ายนวดแค่ให้พอเข้ากันก็พอใครอยากใส่ธัญพืชอะไรก็ใส่ลงไปนะคะแต่ว่ามีนาจะใส่กล้วยมีนาอยากกินแบบใส่กล้วยเพราะตัวนี้มีนาทำไม่ทานเองเคยไหมเคยกินอะไรที่มั่วได้ขนาดนี้ไหมเอาไปบดก็ได้นะคะบดเนี่ยเขาก็จะได้แบบว่าเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อผสมปนอยู่ข้างในเลยกล้วยหอมเนี่ยนะคะงอมหรือไม่งอมก็ได้มีนาใช้ลูกขนาดกลางแต่ว่ามีนาหั่นเป็นเต๋าๆแล้วกันมีนาขี้เกียจบดอันนี้คือสูตรนั่งเทียนเลยนะอยากกินกล้วยหอมก็ใส่กล้วยหอมค่ะแล้วก็พวกถั่วเนี่ยค่ะถั่วแล้วก็แคนเบอร์รี่เนี่ยค่ะใครจะเอาไปสับก่อนก็ได้นะประมาณเนี่ยหยุมมือนึงประมาณเนี้ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเรากินเองแล้วเราก็นวดมันถ้าแห้งถ้าขนมปังแห้งเกินไปเติมน้ำตัวนี้ไม่ได้ชั่งให้นะเพราะว่ามันเป็นสูตรสดนี่นะคะมีนาก็นวดจะนวดมือก็ได้ค่ะถ้านวดมือเนี่ยต้องนวดกล้วยก่อนนะคะกล้วยกับแป้งก่อนแล้วค่อยใส่ธัญพืชลงไปนะมีนานวดเครื่องเนี่ยมีนานวดประมาณ 5-6 นาทีค่ะแต่ว่านวดสปีดสูงสุดเลยนะถ้านวดมือก็นวดให้เขาแบบเข้ากันแหมแป้งได้พอดีเลยใส่กล้วยไปก้อนหนึ่งดูนะคะแป้งก็จะนุ่มๆแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบธัญพืชอยู่ข้างในอยากอบนะคะอยากเอาไปนาบกระทะซึ่งมีนากำลังคิดว่ามีนาจะเอาไปทำอะไรดีพวกของมีนาเองนี่นะคะเป็นแบบนี้จะพักแป้งนะคะให้เขาขึ้นประมาณ2 เท่าตัวพวกนี้มีนาทาเนยไว้นะเขาจะได้แบบว่าไม่ติดเอามือเนี่ยค่ะทาเนยก่อนที่จะเอาแป้งขึ้นมาแบบนี้นะคะย้ำอีก1 รอบนะคะคือถ้าใครจะใส่กล้วยหอมลงไปนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะแล้วก็นวดรวมกับแป้งได้เลยก่อนที่จะใส่ธัญพืชนะคะธัญพืชจะสับก่อนจะบดก่อนก็ได้ธัญพืชเนี่ยใส่ไปหลังสุดเสร็จแล้วพักแป้งจ้าพอเราพักแป้งเสร็จนะคะแล้วก็ขึ้นรูปขนมปังอย่างที่เราต้องการเลยค่ะมีนาแบ่งเป็นแค่4นะคะแล้วก็ขึ้นรูปแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งค่ะให้ขึ้นเป็นประมาณ1 เท่าตัวครึ่งนะคะแล้วเราค่อยเอามาอบกันเดี๋ยวมีนาพักแป้งก่อนอบค่ะไฟ180 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมและไม่ทาอะไรทั้งสิ้นตัวนี้ถ้าเขากรีดออกมาเนี่ยค่ะเราสามารถบีบได้นะคะไม่ต้องกลัวจะกรีดหรือไม่กรีดก็ได้แต่ตัวนี้มีนาไม่กรีดหอมมากค่ะกลิ่นหอมแบบมีความกลิ่นมีกล้วยกลิ่นหอมออกมาแล้วมีกลิ่นเนยหอมออกมาสูตรนี้แจ่มเดี๋ยวต้องลองกินค่ะดูนะคะน้องก็อวบ
อบเสร็จแล้วค่ะอบมา15 นาทีนะคะโอ้หอมหอมแบบเสร็จแล้วเราก็จะทาค่ะทาเนยลงไปเลยค่ะหน้าเขาจะได้เงาหรือไม่ก็ทานมก็ได้ค่ะนมข้นจืดนมรสจืดเขาก็จะเงาขึ้นแล้วเขาก็จะทำให้ขนมปังเนี่ยนุ่มขึ้นแต่ตัวนี้มันนุ่มอยู่แล้วอุ้ยตายนี่4 ชิ้นก็พอแล้วค่ะอันนี้ก็คือแบบก้อนละมืออ่ะบอกได้เลยว่าเนี่ยคือก้อนละมือได้เลยโอ้ตายน่ากินเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังคือมันนุ่มอ่ะมันนุ่มมากอะค่ะเนี่ยค่ะเราต้องอบแบบเราต้องอบให้ได้ประมาณนี้เลยนะถ้าเป็นพวกขนมปังพวกเนี้ยค่ะอย่าไปอบหน้าขาวๆค่ะถ้ามีธัญพืชนะเอาแบบประมาณนี้เลยแหละโอ้ยว่าแล้วก็น่ากินเห็นไหมมีความหอมของกล้วยหอมนะคะอ่อนๆแล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวของแครนเบอร์รี่มีความกรุบของธัญพืชหัวอร่อยอ่ะบอกเลยว่ามีนาแนะนำนะตัวธัญพืชเนี่ยสับให้เขาหยาบจะเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยเอาผสมนะทุกอย่างจะอร่อยลงตัวมากเลยคราวหน้าจะมีนาทำแบบนั้นแหละไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะยังไงก็เนี่ยแหละค่ะแค่ดูเนื้อแป้งเป็นรู้จักส่วนผสมรู้จักการปรับนะคะเราก็จะได้ขนมปังที่เราอยากกินและรสชาติที่เราถูกใจปลื้มใจนุ่มขนาดนี้นี่ขนาดเป็นโฮมวีดนะเนี่ย